ค่ำคืนนี้สิ่งที่ผมจะมาชวนพี่บวงคุยคือคำถามที่คนทางบ้านเนี่ยส่งมาถามผมในอาทิตย์นี้เยอะมากคนถามเรื่องการเมืองเยอะมากโดยเฉพาะน้องๆหลายคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจบริบทมากแต่ว่าไม่ได้ถามในมุมที่ว่าพรรคนี้ดีไหมพรรคนั้นเลวไหมอะไรอย่างนี้แต่เป็นคำถามเกี่ยวกับการทบทวนตัวเองและทบทวนสังคมพี่บวงเพราะว่าเหตุการณ์หนึ่งที่เราเห็นในตอนนี้เลยก็คือคู่หูพี่ดิวกับคุณซีเคจากตอนแรกโดนจู่โจมเป็นอินฟลูที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆในช่วงปีนี้แล้วพอพี่ดิวกับพี่ซีเคกระโดดเข้ามาเปิดเรื่องการเมืองเต็มๆเนี่ยล่าสุดโดนแอตแทกแล้วก็คือใครที่ยังไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าบังแจ็คไอ้เหี้ยบังแจ็คไม่เป็นใครไม่รู้นะแต่ว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางแจ็คมันมาได้ไงแต่ได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้วเห็นบังแจ็คครั้งแรกคือออกมาเปิดเรื่องแตงโมที่มีกางเกงในแตงโมเฮียอะไรยังไงแล้วก็ไม่รับผิดชอบคุยเลยอ่ะคือในมุมผมนะผมไม่รู้ว่ายังไงนะแต่มันเหมือนมึงเป็นเครื่องมือที่ใครสักคนหนึ่งกำลังใช้มึงอยู่อ่ะอยู่ไกลๆอ่ะซึ่งเท่าที่ผมเห็นก็ดูท่าทางมันจะพูดอินไลน์ไปทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเมืองไทยซะส่วนใหญ่นะแต่ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้สำหรับใครที่ไม่ทราบก็คือบังแจ็คออกมาจะโจมตีประวัติของพี่ดิวเรื่องทำร้ายหรือว่าปัญหาในครอบครัวเนี่ยแล้วก็เหมือนจะโจมตีคุณ CK ด้วยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมจะมาคุยผมไม่ได้จะมาคุยเรื่องของพี่ดิวกับคุณ CK แต่ผมจะมาถามพี่บงว่าในมุมมองของคนมีชื่อเสียงหรือคนสาธารณะก็ได้ผมไม่รู้เราใช้คำไหนพี่บวงคิดว่ามันมีข้อดีหรือมันมีข้อเสียยังไงกับการที่คนมีชื่อเสียงเนี่ยแสดงจุดยืนทางการเมืองมันเป็นเรื่องที่ต้องทำไหมมันเป็นเรื่องที่ควรทำไหมพี่บวงมองประเด็นนี้ยังไงเพราะว่าหลายๆคนน่ะเขาบอกผมว่าโอ้ดิวซีเคยแม่งโง่ถ้ามึงเปิดเนี่ยคุยเรื่องการเงินของมึงไปมึงคุยเรื่องนมพลภาพผู้หญิงมึงก็ไม่ต้องมานั่งโดนขุดประวัติอย่างนี้แล้วมึงจะทำมึงจะโง่กระโดดเข้ามาพูดเรื่องพวกนี้ทำไมคือไอ้เชี่ยมันเวทยากนะพี่บวงว่าการที่เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วตัดสินใจแสดงจุดยืนทางการเมืองสู่สาธารณะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอเราคิดวนเวทแล้วมันควรหรือไม่ควรทำหรือยังไงผมพูดตามตรงว่ามันมีเหตุจูงใจหลายอย่างคงจะสรุปไม่ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุจูงใจหลักที่เห็นได้ชัดในหลายๆคนเลยก็คือเรื่องของผลประโยชน์ไม่ว่าการที่คนที่มีชื่อเสียงจะเลือกออกมาพูดหรือเลือกออกมาไม่พูดมันคือผลประโยชน์แต่ว่าผมไม่ได้เหมารวมทั้งหมดอย่างที่ผมบอกแรงจูงใจมันมีหลายอย่างบางคนเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นในอุดมการณ์จริงๆบางคนเขาก็ต้องการที่จะพูดให้คนเนี่ยฉุกคิดแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในมุมมองของเขาซึ่งผมคิดว่ามันก็คือพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องการความยอมรับตรงนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันรุนแรงไงการที่เราต้องการความยอมรับในขั้นรุนแรงก็คืออีกระดับก็คือการที่คนอื่นมีความคิดที่เอ็นเอียงมาในแบบที่เราคิดถูกปะมันเป็นอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าในมุมนึงเนี่ยมันก็คงจะมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลให้อินฟลูเอนเซอร์หรือดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยออกมาทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาคิดยังไงจริงๆผมก็พูดตามตรงว่ามันตอบยากเราก็ต้องตามดูตามฟังในสิ่งที่เขาพูดพฤติกรรมของเขาการใช้ชีวิตของเขามันเป็นยังไงมันถึงจะเห็นภาพใหญ่ว่าแล้วเราถึงจะพอประเมินได้แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถูกต้อง 100% ในแบบที่ในใจเขาคิดซึ่งมันไม่มีใครมีเวลามานั่งดูการใช้ชีวิตของคนทุกคนป่ะใช่ไงเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมจะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางผลประโยชน์เป็นหลักไม่ว่าใครจะ acting ยังไงเกี่ยวกับการเมืองคนที่มีชื่อเสียงที่แสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ยพี่บวงมองว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ได้เป็นเรื่องของว่าควรทำหรือไม่ควรทำก็คือคุณมีผลประโยชน์คุณเลยต้อง acting แค่นั้นแต่ว่าใช่จะเป็นผลประโยชน์ทางตรงหรือเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมทางส่วนรวมอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่กรณีไปใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังแค่คำพูดแค่ลมปากของไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือคนที่มีชื่อเสียงเท่าไหร่
อืม คือถ้าเราฟังแล้วมันมีอะไรที่เราสงสัยเราก็จะตั้งคำถาม อืม นอกจากว่าโอเคถ้าเขาพูดแล้วมันก็มีเหตุและผลรองรับแล้วมันก็มีหลักฐาน อันนั้นมันอีกเรื่อง เออ แต่ส่วนใหญ่ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันทางอุดมการณ์แล้วก็propaganda มาตลอดอยู่แล้ว อืม มันก็เป็นมาแต่ไหนแต่ไรอะนะ ใช่ แล้ว คำถามต่อไปคือ แล้วในมุมของคนไม่มีชื่อเสียงล่ะ น้องๆทางบ้านเนี่ยเขาส่งมาถามผมประมาณว่า การแสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองเปล่าวะมันเป็นหน้าที่ของคนในสังคมประชาธิปไตยที่มีคุณภาพเปล่าวะที่ต้องทำแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงนะเขามีหน้าที่จะต้องทำตรงนี้ไหมไม่ทำผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่บวงให้ ผม คำ คิด แนะ ว่าน การแสดงจุดยืนทางการเมืองไม่ได้สร้างผลประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวม ำ สิ่งที่สร้างผลประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวมจริงๆคือการพูดคุยกันอย่างเป็นอารยะ ถ้าคุณแค่มาแสดงจุดยืนว่าแบบกูเอาส้ม ใครไม่เอามึงออกไป อันนี้คือคุณแสดงจุดยืน อ่า แต่ว่าผมว่ามันไม่ได้สร้างผลประโยชน์ อืม ให้กับสังคมโดยรวม อืม แต่ว่าถ้าเรามานั่งคุยกันว่าแบบเฮ้ยพรรคส้มเขาผลักดันนโยบายนี้นะแล้วมันเป็นนโยบายที่มันจะส่งผลกระทบยังไง1 2 3 4คุณลิสต์มาด้วยเหตุและผล อืม มันจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจยังไง เรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองเป็นไง การท่องเที่ยวเป็นไง ผมว่าอันนั้นน่ะมันไม่ใช่การแสดงจุดยืนทางการเมือง แต่มันคือการพูดคุยกันอย่างมีอารยะด้วยเหตุและผลแล้วเราใช้สมองของแต่ละคนมา brainstorm มาแสดงความคิด ผมเลยมองว่ามันก็เหมือนเมื่อก่อน ก็คือการแสดงจุดยืนทางการเมืองแต่ไหนแต่ไรมันเป็นเรื่องที่มันสร้างความขัดแย้งและความแตกแยกกันมากกว่าความสามัคคีอีกนะ อืม เออ มันต่างกันไหมว่าคนมีชื่อเสียงกับคนไม่มีชื่อเสียง กับการพูดคุยเรื่องการเมืองเนี่ย มันมีมุมมองอะไรที่มันต่างกันไหมและสุดท้ายแล้วมันไม่ต่างกันมาก พี่บวงมองสองกลุ่มนี้ยังไง ผมว่าต่างกันตรงที่คนมีชื่อเสียงเนี่ยจะมองผลประโยชน์เป็นหลักโดยส่วนใหญ่ ในขณะที่คนไม่มีชื่อเสียงเนี่ย น่าจะมองในเรื่องของอุดมการณ์เป็นหลักเป็นใหญ่ เรียกว่าส่วนมากนะไม่ได้ทุกคนต้องย้ำอีกทีนึง ใช่ใช่ อ่า ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ อืม อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจคำถามต่อไปจากทางน้องๆคือ การไม่เลือกข้างหรือไม่แสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ย มันถือว่าเป็นจุดยืนทางการเมืองอันนึงไหม ก็ใช่ที่ผมบอกไปอย่างนี้แหละ การที่คุณแสดงจุดยืนหรือไม่แสดงจุดยืนทางการเมือง มันเป็นเพราะผลประโยชน์ ดาราคนมีชื่อเสียงหรืออินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนอ่ะมันมีภาพที่คนเห็นต่างกัน อืม บางคนเนี่ยมันต้องแสดงจุดยืน เพื่อให้ภาพมันยังอยู่ บางคนมันต้องเงียบเพื่อให้ภาพมันยังอยู่นึกออกปะ อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาเลือกที่จะเงียบอ่ะก็เพราะว่าเขารู้ว่าภาพลักษณ์เขาเป็นยังไง เขารู้ว่าเขาควรจะต้องเงียบต่อไปเพื่อผลประโยชน์ของเขาที่มันจะยังดำเนินต่อไป ในขณะที่บางคนเขารู้ว่า ภาพลักษณ์เขามาแบบนี้เขาต้องแสดงออกมาเขาต้องไปเป่านกหวีดเขาต้องแบบไปทำนู่นทำนี่ เพื่อให้ภาพลักษณ์มันยังดำเนินต่อไป เชี่ย และผลประโยชน์ของเรามันก็ยังคอนติเนียก็ยังไปต่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามส่วนใหญ่มันคำนึงถึงผลประโยชน์มาก่อนเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่ว่าคำว่าผลประโยชน์เนี่ยต้องตีให้ชัดว่า มันอาจจะเป็นดูบวกก็ได้นะ แต่มันอาจจะดูลบเลยก็ได้นะไอ้คำว่าผลประโยชน์เนี่ยมัน ผมเข้าใจว่าคำว่าผลประโยชน์มันฟังดูมันแบบติดลบนิดๆนะ ใช่มันฟังดูลบ เห็นแก่ตัวมึงอยากได้ผลประโยชน์เหรออะไรเงี้ย แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่ แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะมันก็คือมันคือ livelihood มันคือชีวิตความเป็นอยู่ของคุณอ่ะ มันไม่มีใครแบบอยู่ๆอยากจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง คือเอาไอ้คำว่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงไม่ได้หมายถึงแบบอยากไปตายแต่แบบ คือชีวิตเราดีอยู่แล้ว มีบ้านมีรถมีครอบครัว ไม่ได้อยากจะให้ตรงนี้มันไปเสี่ยงอนาคตจะไม่แน่ไม่นอนแบบนั้นน่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยมีใครทำแบบนั้น น้องมีน้องอีกคนนึงถาม อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาถามว่า ถ้าเกิดว่าผมเลือกที่จะไม่แสดงออกทางการเมืองอะไรเลย ในช่วงเวลาที่มันแบบว่าดูโกลาหลแบบนี้เนี่ย ผมเลือกที่จะแบบตัดออกไปหมดเลยเนี่ย มันเท่ากับผมไม่ contribute อะไรต่อสังคมไหมเท่ากับว่าผมสนับสนุนให้มันอยู่แบบเดิมไหม ผมก็คิดว่าไม่ใช่อย่างที่ผมได้บอกไป การที่น้องเขาไม่ได้เลือกที่จะแสดงจุดยืนทางการเมือง ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นผลเสียต่อประเทศ แต่ถ้าน้องเขามีความตั้งใจอย่างแรงกล้าว่าอยากจะ contribute อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็คือคุณก็เลือกที่จะพูดคุยกับคนรอบข้าง โดยใช้
เหตุและผลเป็นที่ตั้งควบคุมอารมณ์ อืม แล้วถ้าคุณไม่สามารถทำได้ การที่คุณอยู่เฉยๆแล้วค่อยๆพัฒนาความสามารถเพื่อให้ทำได้ในอนาคต มันก็เป็นการ เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า contribute อ่า อย่างหนึ่ง อืม ในทางดี ในทางด้านบวกสำหรับประเทศ เชี่ย อืม พี่บวงคมมากเลยนะนี่ผมต้องเรียนทุกท่านนะพี่บวงไม่รู้คำถามผมมาก่อนเลยนะคำถามยากๆเนี่ยผมถามสดพี่บวงตอบสดแบบเนื้อแนบเนื้อเชี่ย เอาสมองมันได้ทำงานตลอดไงว่าวันละแบบรอบ2 รอบไงสมองมันโดนกระตุ้นตลอด เชี่ย สมองมันก็ทำงานได้ดีมีกระปี้กระเป๋า งั้นคำถามผมยากขึ้นไปอีกอะ อ่า คำว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีเนี่ย พี่บวงคิดว่ามันเป็นจุดยืนที่ควรจะแบบว่าหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลง หรือมันควรจะเปลี่ยนแปลงได้ โอ้โห เรื่องนี้ตอบยากมากนะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าอุดมการณ์คนเราแม่งเปลี่ยนตั้งแต่เล็กจนโต คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหน มันก็ไม่มีทางชนะประสบการณ์และเวลาได้ สมองคุณจะดีกว่าไอน์สไตน์10 เท่า แต่คุณเกิดมาบนโลกเนี้ยเวลาคุณยังไม่เยอะตอนที่คุณยังเป็นเด็กอะประสบการณ์คุณมันก็ยังไม่มากพอหรอก อืม เมื่อประสบการณ์มันมามากพอเนี่ย อุดมการณ์และแนวความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่มีทางไม่เกิดขึ้น มันเหมือนจะห้ามไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ มันทำไม่ได้ การที่คุณจะบอกว่าเฮ้ยอุดมการณ์มันต้องตั้งมั่นมันต้องแบบเด็ดเดี่ยวไม่โอนเอ็นเนี่ย ผมว่ามันเป็นความคิดของคนที่ดื้อรั้น แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะปรับเปลี่ยน เป็นธรรมชาติของสัตว์นะ มันไม่ใช่แค่มนุษย์ สัตว์ที่มันไม่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปในแต่ละวันเนี่ย มันก็ต้องสูญพันธุ์จากไปปะ ก็ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมจะแย้งนะอันนี้ผมแบบว่าเผื่อบางคนดูอยู่แล้วแบบหาเรื่องแย้ง คือ อืม แต่ว่าเราเคยพูดในประเด็นที่ว่าคนเรามันต้องมีหลักการในการคิด หลักการมันต้องไม่เปลี่ยน ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเนี่ยแสดงว่าคุณไม่มีเหตุและผล เพราะว่าหลักการมันไหลไปตาม อะไรอย่าง ผม งี้ ให้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณยึดมั่นในหลักของเหตุและผล อันนี้ผมให้ว่าคุณไม่ควรจะเปลี่ยนหลักยึด แต่ว่าอุดมการณ์คุณมันจะเปลี่ยนต่อให้คุณยึดหลักเหตุและผล เพราะว่าตอนเด็กๆอะโลจิกคุณมันจะไม่แน่นหรอก อืม โลจิกคุณมันไม่มีทางแน่น โลจิกของคนเรามันพัฒนาได้หลักเหตุและผลของคนเรามันพัฒนาได้ด้วยประสบการณ์ อืม โลจิกของคนอายุ20แม่งคิดเต็มที่แล้วอ่ะมันยึดหลักเหตุและผลแล้ว มันอาจจะได้คำตอบออกมาว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเราควรจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเชี่ยมันเห็นแบบถ้าจะให้พูดกันตามตรงชีวิตผมเลยนะโตมาผมเห็นแบบเพื่อนทะเลาะกันพ่อลูกแม่งตัดพ่อตัดลูกกันเพราะการเมือง จนเห็นแบบว่ามีนายกสั่งยิงคนตาย คนแม่งยิงโดนยิงเป็นหมา หรือแบบผมเห็นภาพสมัยก่อน คนแม่งเอาคนไปแขวนคอเอาไปทุบยิ้มกัน คือเรื่องพวกนี้มันคือประสบการณ์ที่แบบว่ามันผ่านเข้ามาในสมองแล้วต่อให้เราจะยึดหลักเหตุและผล แต่เหตุผลในสมองเราอ่ะมันเปลี่ยน ข้อมูลมันเพิ่มขึ้น วิสัยทัศน์ ใช่ มันเพิ่มขึ้นแล้ว ภาพคิดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณจะยึดหลักเหตุและผล แต่ด้วยประสบการณ์เนี่ย มันจะเปลี่ยนเข็มทิศของอุดมการณ์ของคุณ มันไม่มีทางไม่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ควรจะเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยน ใช่ คำตอบ หลักยึดคือเหตุและผลเนี่ยผมว่ามันถูกต้องแล้วที่เราควรจะต้องยึดหลักนั้นไว้ แต่ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าแบบความคิดเราจะไม่มีทางเปลี่ยน ไม่ใช่ การเมืองมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามรุ่นของคนเจน ใช่ มันยังต่างกัน ความคิดมุมมองมันต่างกัน ใช่ เรื่องเนี้ยตอนที่ผมได้คำถามมาจากคนทางบ้านน่ะ ผมคิดอย่างนี้ว่าสำหรับผมเนี่ย จุดยืนทางการเมืองกับอุดมการณ์ผมมองแยกมันออกไป ผมมองว่าจุดยืนทางการเมืองคือวันนี้คุณยืนคุณเลือกการตัดสินใจไปทางไหนตามกลุ่มคนกลุ่มไหน แต่ว่าอุดมการณ์มันเป็นเรื่องที่มันอยู่หลังกว่ามันใหญ่กว่า มันเป็นภาพรวมที่ว่า เชี่ยเราไม่ได้มีแค่ความคิดที่มึงจะตื่นขึ้นมากินขี้ไปนอนอย่างเดียว แต่ว่าอุดมการณ์มันเป็นเรื่องของความเพ้อฝันหรือความหวังกับส่วนรวม ซึ่งมันจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าพอคุณอยู่ในสังคมมนุษย์บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะมีส่วนร่วม ในการที่คุณจะมีภาพอะไรของคุณว่าอย่างน้อยๆเราก็อยากอยู่ในสังคมที่มันสงบสุขแล้วผู้คนรักใคร่พูดจากันดีทวีตกันแบบแฟร์ไม่มีใครเล่นสกปรกกันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสำหรับผมมันเป็นอุดมการณ์ที่มันเป็นภาพใหญ่ครอบอยู่ แต่ว่าคุณอยากให้สังคมมันไปทางไหนเนี่ยทีนี้มันจะเริ่มแตกต่างละคน
จำนวนมากอาจจะมีอุดมการณ์ภาพเดียวกันเลย คือมึงอยากได้สังคมแบบเดียวกัน แต่พอ อืม มึงฉีกไปที่จุดยืนทางการเมืองเนี่ย มันอาจจะเลือกไม่เหมือนกัน ว่าใครมองว่าทางไหนเป็นออปชันในการไปสู่อุดมการณ์ที่เราต้องการได้ ผมจะมองมันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคำถามที่ว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีเนี่ย มันควรจะเปลี่ยนได้ไหมสำหรับผมนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นแฟกต์หรือเป็นความจริงแต่มันเป็นแค่ประสบการณ์ของคนวัย36ซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ ก็ไม่รู้ในอนาคต แต่เท่าที่ผมรู้สึกตอนนี้ถ้าตอบแบบ real แบบ honest ก็คือ ผมว่าจุดยืนทางการเมืองเนี่ย ซึ่งเป็นภาพเล็กกว่าเนี่ย มันควรจะเปลี่ยนได้ ไม่ยาก เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยเหตุและผลและข้อมูลณเวลานั้นๆ ถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย มึงยึดอยู่กับว่ามึงจะเลือกทางนี้อย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนกับคนที่สมองเม็ดถั่ว คือมึงบอกว่าวิธีนี้มึงจะเอาวิธีนี้อย่างเดียวทั้งนั้นที่มันไม่เวิร์กมึงยังจะเอาวิธีนี้อยู่ ในขณะที่อุดมการณ์เนี่ย ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่เปลี่ยนได้อยู่นะ แต่มันไม่ควรจะเปลี่ยนบ่อยเหมือนจุดยืนทางการเมือง ใช่ใช่พี่บิ๊กพูดถูก อันนี้คือความรู้สึกผม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะ make sense มากน้อยแค่ไหน แต่ผมมองภาพประมาณนี้ เรื่องของจุดยืนทางการเมืองกับอุดมการณ์ ผมว่ามันก็จริงอุดมการณ์มันไม่ควรจะเปลี่ยนบ่อย มันเปลี่ยนได้นะ แต่มันไม่ควรบ่อย ใช่ แต่คืออันนี้เรามองในมุมของอินดิวิ u a l ใช่ไหมเรามองในมุมของคนคนหนึ่งคือทีนี้พอมันมีคำถามเกิดขึ้นในหัว พอเราอยู่มานานพอก็คือคำถามที่ว่าพออุดมการณ์มันไม่ควรจะเปลี่ยนบ่อย มันหมายความว่าการที่เราจะไปถึงจุดหมายมันใช้เวลานานใช่ไหม ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราไปถึงจุดหมายแล้ว เราค้นพบว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมาผิดทางว่ะ เท่ากับว่าเราเสียเวลาชีวิตไปแบบเยอะมากถูกป่ะ ใช่ แล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้เรายังมองแค่ในมุมของชีวิตคนแค่คนเดียว ถ้าเรามองในมุมของประเทศอะว่าแบบไอ้เชี่ยกว่ากูจะลากประเทศกูมาถึงจุดนี้ได้อะสู้กันมา80 ปีแล้วทุกคนในประเทศแม่งก็หันหน้ามามองกันแล้วก็ไอ้เชี่ยเรามาผิดทางว่ะ มันไม่เวิร์กว่ะ ผมว่า มันก็ดีซาสเตอร์เลยนะ ผมว่านี่คือสถานการณ์ที่เราเจออยู่ เหมือนที่อาจารย์วีระพูดว่า มึงมองแต่ละเจเนเรชันเป็นเหมือนการวิ่งส่งไม้ต่อไอ้เหี้ยวิ่งไม้ผัดอะวิ่งผัดอะพี่บวง คือทั้งเกมอะมึงได้แต่ดูคนอื่นวิ่ง มึงเห็นรุ่นอื่นวิ่งมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มึงรับผิดชอบได้ มึงก็จะทำได้เฉพาะพาร์ทไม้ผัดมึงเท่านั้นแหละ ถ้ามึงทำไม้ผัดนี่พังมันก็คือพัง แล้วอาจารย์วีระเขาก็บอกว่าเขามองว่าไม่ได้มองในมุมอินดิวิ u a l นะ แต่เจเนเรชันเขาอะเขามองว่าเขาทำพัง แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไปต่อไม่ได้ไง มันก็คือพอเขาพังแล้วมันก็เป็นข้อมูลให้กับเจเนเรชันต่อไปที่เขากำลังมองต่อมาว่าไอเช่นลูกนี้มันวิ่งมาพังว่ะเพราะฉะนั้นถ้ากูยังรักทีมนี้อยู่อะทีมแห่งประเทศไทยเนี่ยแล้วกูในวันนี้กูต้องวิ่งต่อไปยังไงแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถยืนยันได้หรอกว่าผัดเรามาให้เราจะทำได้ดีที่สุดเราก็ทำได้แค่ว่ากูก็ทำให้เต็มที่อ่ะกูจะพยายามทำให้เต็มที่ มันก็วิ่งจนขามึงหมดแรงอ่ะกูทำให้เต็มที่กูพยายามจะชั่งใจเตรียมพร้อมเตรียมร่างกายเตรียมสมองกูให้มันเต็มที่แล้วกูหวังว่าเมื่อไม้ผัดมันอยู่ในมือกูอ่ะกูอยากพามันไปให้ดีที่สุดเว้ยแม้ครั้งก่อนหน้านี้มาเขาอาจจะล้มอ่ะเขาอาจจะแบบไอ้เหี้ยมึงส่งไม้แล้วไม้แม่งล่วงอ่ะเสียเวลาไปหน่อยแต่ว่าไอ้เหี้ยเกมมันวิ่งต่อมันต้องไปเรื่อยๆยังไงสุดท้ายแล้วมันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงมันก็ไปตามเวลามึงไม่สามารถหยุดมันได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้าเกิดขึ้นเร็วเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นดีเลยคำถามต่อไปที่ผมมาถามพี่บวงก็คือจุดยืนทางการเมืองที่ดีพี่บวงคิดว่าสำหรับพี่บวงมันคือยังไงมันเป็นยังไงมันต้องมีองค์ประกอบอะไรยากไปไหมคำถามนี้จุดยืนทางการเมืองที่ดีเหรอผมคิดว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีคือพยายามที่จะอยู่ใกล้ตรงกลางมากที่สุดคือการพูดแบบ literally เลยนะคำว่าจุดยืนก็คือเวลาคุณยืนอยู่ตรงกลางอ่ะถ้าคุณยืนอยู่ตรงกลางของห้องอ่ะคุณก็จะมีโอกาสได้ยินเสียงของทั้งห้องไงคุณก็จะได้ประเมินไงว่าแบบเฮ้ยเชี่ยฝั่งนู้นมันพูดอย่างนั้นฝั่งนั้นมันพูดอย่างนี้เว้ยมัน make sense หรือเปล่าฝั่งไหนมันพูดถูกพูดผิดฝั่งนี้มันพูดโกหกกูเปล่าวะฝั่งนั้นให้พูดดีนะแต่ว่ามีหลักฐานไหมหรือว่ามึงแบบมึงดีแต่ปากเปล่ามึงทำจริงเปล่าแต่ถ้าพี่บิ๊กไปยืนอยู่มุมซ้ายของห้อง
พี่บิ๊กก็คุยกันเองกับคนที่ยืนอยู่มุมซ้าย ได้ยินแต่เสียงทางซ้าย ไอ้เหี้ยพี่บิ๊กจะได้ยินเหรอว่าเสียงฝั่งขวาแม่งคุยอะไรกันอยู่ ใช่ ถูกปะ ใช่ เช่นเดียวกันพี่บิ๊กจะยืนอยู่มุมขวาเนี่ยพี่บิ๊กจะรู้เหรอว่าฝั่งซ้ายแม่งคุยอะไรกันอยู่ โดยเฉพาะว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่กันแบบนั้นน่ะ แล้วเราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยอ่ะทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝั่งห้องแม่งคุยอะไรกันน่ะ มันก็แปลก ใช่ ๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะ คุณควรจะหาตรงกลางที่แต่ตรงกลางทางการเมืองมันไม่มีหรอก มันอยู่แค่ในใจคุณนั่นแหละ ว่าใจคุณมันจะเปิดรับฟังอีกฝั่งหรือเปล่า เมื่อใจคุณมันเปิดรับฟังอีกฝั่งอย่างแท้จริงอะแหละมันก็คือคุณอยู่ตรงกลางทางการเมืองแล้ว อืม แต่ถ้าคุณปิดหูข้างนึงอ่ะ แล้วคุณจะบอกว่าตัวคุณเองเป็นกลางอ่ะมันก็ไม่ใช่ไง อืมคำตอบพี่บวงดีนะ ก็ยังยืนยันคำเดิมกับจุดยืนความเป็นกลาง ไม่ได้หมายความว่ามึงจะไม่ตัดสินใจอะไรเลย แต่ว่าเราเปิดรับฟังให้มากที่สุดแล้วใช้อารมณ์ให้น้อยที่สุดประมาณนี้ เราตัดสินใจที่จะรับฟังทั้งสองฝั่งมันก็คือการตัดสินใจแล้วนะ อืม ส สำหรับผมเนี่ยคำว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีเนี่ย ผมให้5 ไครทีเรียเอาแบบคร่าวๆเอาแบบเร็วๆมันจะเป็นจุดยืนที่ดีได้คือ มึงต้องมีข้อมูลฐานข้อมูลที่กว้างและมากพอ ซึ่ง มันรวมไปถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ หรือว่าประสบการณ์ชีวิตอย่างที่พี่บวงเล่ามาเมื่อกี้นี้นะฮะอันเนี้ยต้องมีเยอะ ถ้าไม่มีเยอะเนี่ย ต่อให้มึงเป็นคนฉลาดยังไงอ่ะมึงก็จะมีข้อมูลแล้วมึงก็ตัดสินแต่แค่แบบนี้มันไม่เห็นภาพรวม อันนี้เป็น1 ไครทีเรียที่ผมคิดว่าจำเป็น 2 คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ตามอุดมการณ์ที่มึงคาดหวังไว้ตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเฮ้ยมึงอยากเห็นสังคมนี้มันไปทางไหน มึงมีภาพนี้ก่อนไหมมึงมีภาพอุดมการณ์ภาพใหญ่ไหมถ้าภาพใหญ่มันมีอ่ะการตัดสินใจในแต่ละครั้งมันย่อมต้องเปลี่ยนไปได้ เพื่อให้มันไปได้ถึงเป้าหมายที่ภาพใหญ่ต้องการ เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนได้ 3 คือมันต้องไม่เหยียบย่ำหรือทำร้ายผู้อื่นอย่างรุนแรง ซึ่งประสบการณ์อันนี้เราจะเห็นได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในการเมืองไทยที่ผ่านมาว่า มันจะเป็นจุดยืนที่ไม่ดีในฝั่งไหนเลย ถ้ามึงจะต้องทำร้ายหรือเหยียบย่ำผู้อื่นอย่างรุนแรงโดยที่มันไม่สร้างให้เกิดความสมานฉันท์ในระยะยาว 4 คือกล้ายอมรับหรือรับผิดต่อผลของมัน อย่างที่พี่บวงบอก ก็คือถ้ามันผิดอ่ะมันเป็นจุดยืนที่มึงพร้อมที่จะบอกว่าไอ้เชี่ยกูก็ผิดได้นะ แต่ว่าผิดแล้วรับผิดชอบยังไง1 2 3 4อันนี้ผมว่าก็ต้องมีและสุดท้ายก็คือ ผ่านการทบทวนอย่างเป็นอิสระ แปลว่าเป็นการถามตัวเองย้ำไปอีก1 ครั้งว่า ไม่ว่าจุดยืนทางการเมืองของคุณตอนนี้หรือตอนไหนมันคืออะไร คุณเลือกจุดยืนอันนั้นด้วยตัวคุณเอง หรือว่ามีคนเลือกให้คุณ บางคนมึงยังไม่รู้เลยนะว่า ที่มึงเลือกตอนนี้เนี่ยมึงตั้งใจเลือกเองจริงๆหรือเปล่า หรือเพราะสภาพแวดล้อม เพราะตำแหน่งแห่งหนชีวิตของมึงสภาพที่มึงไปเกิดในครอบครัวนี้ทำงานอยู่แบบนี้อยู่ที่จังหวัดนี้มันบีบให้มึงจะต้องเลือกสิ่งนี้ ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดยืนที่ดีไม่ได้ถ้ามันขาดการชั่งใจอันสุดท้ายก็คือ การทบทวนจุดยืนตัวเองอย่างเป็นอิสระคำถามต่อไป จุดยืนทางการเมืองกับความสัมพันธ์อะไรสำคัญกว่าสำหรับพี่บวง ความสัมพันธ์สำคัญกว่า เพราะ นายกมันไม่ได้มาอมควยผมอะพี่บิ๊ก อุ้ยแล้วถ้าเกิดอมอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นนายกหรอก อ๋อถ้าเกิดอมคนพี่บวงไม่ได้เป็นนายกนะ ชัดเจนไหม แล้วหลักการทางความคิดของเราอะมันไม่มีความสำคัญเหรออุดมการณ์ของการยึดกับตัวเรากับการมองโลกใบนี้เนี่ย มันไม่มีความสำคัญ หรือว่ามันสำคัญเพียงแต่ว่าพี่บวงให้ความสำคัญความสัมพันธ์มากกว่า ผมคิดว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์น่ะ แล้วอีกฝั่งก็ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์น่ะ มันประนีประนอมในอุดมการณ์ทางการเมืองในมุมมองหรือในจุดยืนทางการเมืองได้ ยังไง ก็คือต่อให้จุดยืนเรามันไม่เหมือนกันน่ะ แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของเรามากกว่า มันก็จะประนีประนอมกันไง
มันอืมก็จะโอเคทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นทำไมเราถึงคิดแบบนี้ มันก็จะเริ่มมีการพูดคุยกัน อืมเออ แต่ถ้าเราจะยึดหลักว่าอุดมการณ์มันต้องมาก่อน มันก็ไม่ประนีประนอมแล้วปะถ้าอุดมการณ์มันไม่เหมือนกัน ใช่ มันจะอยู่ได้แค่กับคนที่อุดมการณ์เหมือนกัน อืม เอใช่ อ ผมเห็นด้วย อันนี้ผมเห็นด้วยเลย เพราะว่าในมุมผมอะก่อนหน้านี้ผมเคยมองอีกแบบหนึ่งแต่พอโตขึ้น อืม ผมเลือกจะมองอีกแบบหนึ่งวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าความสัมพันธ์สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตผม อืม แต่ผมไม่ได้บอกว่าจุดยืนหรือหลักการมันไม่สำคัญ เพียงแต่ว่า อืม เมื่อก่อนหน้านี้ผมมองว่าหลักการคือก้อนหนึ่งความสัมพันธ์คือก้อนหนึ่งแล้วผมเอาหลักการมาไว้ข้างบนก่อน จนมันทำร้ายชีวิตผมทำร้ายความสัมพันธ์รอบตัวผม แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้สลับแบบนี้นะพี่บวงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผมเริ่มแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นหลายเลเยอร์ แล้วผมจัดลำดับว่าความสัมพันธ์ไหนที่มันจะเป็นความสำคัญมากที่สุดของชีวิตผม อันนี้ผมให้มันสำคัญสุดเลย แล้วลองลงมาเป็นหลักการของผมเอง แล้วอีกก้อนสุดท้ายเป็นความสัมพันธ์ที่ผมดองกีบฟัก อันนี้คือตัวผม ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่ผมเลือกใช้แบบนี้ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับอุดมการณ์มาก เพียงแต่ว่าอุดมการณ์แม่งโคตรไร้ค่าเลย ถ้าความสัมพันธ์ที่มันสำคัญในชีวิต อย่างเช่นครอบครัว หรือว่าคนที่เรารักเนี่ย มันพังทลายไปอะมึงก็ยืนกระโจบเหี่ยวโง่ๆอยู่แบบธรรมดามันไม่มีประโยชน์ ใช่ อะไรเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันแบ่งออกเป็นหลายเลเยอร์สำหรับผม แล้วหลักการมันลดลงมา เหมือนอีโก้มันต่ำลงมา นิดหนึ่ง หรือมากในระดับหนึ่งก็ได้ แล้วแต่คำถามต่อไปพี่บวง เราสามารถคบแฟนหรือคู่ชีวิตที่มีขั้วทางความคิดทางการเมืองหรือหลักการอุดมการณ์ต่างกันเนี่ยพี่บวงคบได้ไหม ผมว่าไม่เกี่ยวกับว่าขั้วแม่งจะต่างหรือเหมือนด้วยซ้ำมันอยู่ที่ว่าเขาอินมากแค่ไหนบางที คือต่อให้เป็นคนที่มีมุมมองแบบเดียวกันน่ะ แต่ถ้าเขาอินมากๆอ่ะ ผมก็คงไม่เลือกคบด้วยซ้ำอ่ะ อืม อย่างสมมติผมก็คิดจะกาส้มนะ แต่ถ้าเขาอินมากเขาก็กาส้มแล้วเขาทะเลาะกับคนอื่นที่ไม่ใช่ส้มเลยอ่ะมันสร้างความปวดหัวให้ผมอ่ะผมก็คงคบไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีผมว่ามันไม่ใช่ว่าเขาอยู่ฝักฝ่ายไหนจุดยืนเขายังไง แต่มันคือดีกรีของการแสดงออกของความไม่ฟังคนอื่นมากกว่า ใช่ ผมว่านะ มันคำตอบผมเหมือนพี่บวกเลย มันไม่ได้อยู่ที่ขั้วทางการเมืองที่เขาเลือก แต่มันอยู่ที่เหตุผลของการเลือกขั้วของเขาแล้วก็เป็นวิธีการคิดของเขาสำหรับผม ใช่ ที่ มัน มี คือ ปัญ การ หาว างตัว อืม ใช่ อันนี้ชัดเจน คำถามต่อไป พี่บวงคิดยังไงกับการตัดคนออกจากชีวิตเพียงเพราะแค่เรื่องการเมือง ผมไม่เคยตัดใครออกจากชีวิตเพียงเพราะแค่เรื่องการเมืองนะ ปัจจุบันเนี่ย ผมยังมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง อืม ใน Facebook ไม่ค่อยอยากพูดรายละเอียดเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาอาจจะดูแล้วเขาอาจจะไอ้นี่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือ ต่อให้ผมจะเห็นเขาโพสต์อะไรแล้วความคิดเห็นของเขาผมจะสายหน้าเบือนหน้าหนีแค่ไหนอะผมก็ยังเห็นเขาเป็นเพื่อนนะ อืม ถ้าสมมุติว่ามันมาเจอกันอ่ะ ผมก็ยังปฏิบัติกับเขาเป็นเพื่อน ผมก็ยังพร้อมพูดคุยมีปัญหาอะไรผมพร้อมช่วยเหลือนะ อืม ถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่เคยตัดใครออกจากชีวิตเพียงเพราะการเมือง ชีวิตผมเป็นคนใจกว้างนะ เออ สำหรับผมเนี่ย ถ้าคิดแบบพี่บวงได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าผมพูดตรงว่าผมทำไม่ได้ อืม ผมทำไม่ได้ ผมตัดคนออกจากชีวิตผมเพียงเพราะเรื่องการเมือง แต่สิ่งที่ผมเห็นการกระทำของตัวเองคือ เหมือนกับไอ้เรื่องคบแฟน มันไม่ใช่ว่ามึงเลือกอะไรจุดยืนทางการเมืองของมึงอะไร แต่มันเป็นหรือว่านิสัยใจคอของมึงหรือการเลือกของมึงที่มันเป็น มัน แบ น่า บ จะ ไหน อยู่ด้วยกันไม่ได้ อ่ะผมมีคนที่เป็นจุดยืนเดียวกับผมอะแล้วผมตัดออกเพราะผมรำคาญวิธีการแสดงออกของมันก็มีนึกภาพออกไหมคือเหตุผลของผมก็คือว่า ผมเป็นคน don't give a fuck
ในระดับหนึ่งเพราะผมต้องการรวบรวมเอาพลังงานที่ผมมีเนี่ยเอาไปให้กับคนที่ผม give a lot of fuck ในชีวิต อืม เพราะฉะนั้นคนที่ผมไม่ give a fuck เนี่ยผมจะตัดออกไป แล้วผมจะมองว่ามันมีประโยชน์2อย่างประโยชน์อย่างแรกคือผมสามารถรวบรวมพลังงานของตัวเองได้มากขึ้นในการที่จะใส่ใจกับคนที่ผมต้องการจะให้พลังของเขาจริงๆต้องการจะสนับสนุนต้องการจะใส่ใจ ข้อที่2คือมันเป็นสัญญาณของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของตัวเองโดยที่ผมไม่ต้องสร้างปัญหาทะเลาะกับคนเพิ่มเติมเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าเราไม่โอเคกับการที่คุณ contribute สังคมแบบนี้แต่เราไม่ไปทะเลาะกับคุณอันนี้คือประโยชน์2อย่างของการเลือกตัดคนออกจากชีวิตของผมซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมถูกนะผมแค่มันเป็นตัวตนของผมซึ่งมันไม่เหมือนกับของพี่บวงแต่ว่าผมว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียทั้ง2วิธีคือส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าผมเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีใครที่จะมาแบบแวดใส่ผมเรื่องการเมืองไงผมก็เลยมองว่ามันไม่เคยมีเรียกว่าสถานการณ์หรือแบบอินซิเดนต์ที่เราต้องตัดนึกออกใช่ปะแต่ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นมันก็ต้องตัดแหละคือมันปวดหัวชีวิตอยู่อย่างนี้แม่งปวดหัวคำถามสุดท้ายแล้วเราจะจบเรื่องจุดยืนทางการเมืองและคำถามทางบ้านอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเขาถามว่าพี่บิ๊กพี่บ่วงครับพี่คิดอย่างไรกับสังคมประชาธิปไตยของเราตอนนี้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในระบบที่ทุกเสียง1เสียงของคนเท่ากันแต่ว่าในสังคมเนี่ยมันมีคนหลากหลายแบบมันมีคนที่คุณภาพต่างกันในสังคมมีทั้งคนที่เป็นคนชนชั้นนำชนชั้นบนคนเสียงดังหรือเป็นคนกลุ่มน้อยเป็นคนที่คน 1% พี่บวงคือเขามี power มีชีวิตที่ดีทุกอย่างเลยแต่มันก็มีคนส่วนมากที่เป็นคนชนชั้นล่างเป็นคนไม่มีเสียงซึ่งจำนวนเยอะกว่าทีนี้พอสังคมมันอยู่กันแบบเหมือนกับว่าพลังมึงไม่เท่ากันแต่ทุกคนเนี่ยมีค่าแต้มเท่ากันเนี่ยความรับผิดชอบในการนำพาสังคมไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยมันไปตกอยู่ตรงไหนมันตกอยู่กับทุกคนเท่ากันไหมหรือมันตกอยู่กับคนชนชั้นบนคนที่ชีวิตดีกว่าหรือมันไปอยู่ที่ว่าคุณภาพของคนชนชั้นล่างจะต้องดีความรับผิดชอบของการขึ้นไปข้างหน้าของสังคมเรามันไปตกอยู่คนกลุ่มไหนมากกว่ากันระหว่างคนที่มีพร้อมมีพลังมี power หรือคนตัวเล็กตัวน้อยเม็ดเล็กๆละเอียดทั้งหลายคือถ้าจะให้พูดกันตามตรงคำถามนี้มันต้องตอบแบบสมมุติขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันเราไม่ได้อยู่กันในสังคมประชาธิปไตยสมมุติก็ได้ยังไม่บอกพี่ถามแบบนี้ต้องสมมุติว่าเราอยู่กันในสังคมประชาธิปไตยนะสมมุติว่าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยมันต้องตกที่คนตัวเล็กเพราะว่าอะไรเพราะคนตัวเล็กคือเสียงส่วนใหญ่ถ้าเสียงทุกคนมันเท่ากันคนละ1เสียงคนตัวเล็กมีเสียงมีอำนาจเยอะกว่าคนชนชั้นบนมันเป็นพีระมิดนี่ถูกป่ะทุกประเทศคนรวยมันมีจำนวนน้อย1เสียงเท่ากันคนจนก็เสียงเท่าคนรวยมันก็ต้องตกที่คนตัวเล็กตกที่คนชนชั้นล่างแต่ถ้าเป็นประชาธิปไตยแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นระบบของไทยปุ๊บเนี่ยคำตอบมันจะเปลี่ยนไหมเลยคำตอบเดิมคำตอบมันก็เปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนคำตอบมันก็คือกูมีอำนาจมึงไม่มีอำนาจมึงจะมีสิทธิ์อะไรมาพูดกูอยากจะให้ประเทศเป็นแบบไหนก็เรื่องของกูไม่ต้องหนักหัวมึงเพราะฉะนั้นตอบคำถามคนทางบ้านก็คือพี่ผมคิดเหมือนผมเชี่ยเรื่องนี้เราคิดเหมือนกันก็คือในสภาวะการเมืองแบบบ้านเราผมคิดว่าคุณภาพของประชาธิปไตยของเราหรือว่าระบบสังคมเรามันจะไปได้ภาระและความรับผิดชอบมันไปตกอยู่กับคนชั้นบนมากกว่าคนที่เกิดมามีฐานะคนที่มีพร้อมทุกสิ่งอย่างคนที่ชีวิตไม่ต้องดิ้นรนลำบากมากคุณมีภาระหน้าที่และความรับผิดชอบมากกว่าที่จะ influence ให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเหมือนกับว่าไกด์ทางและแนะนำทางหรือว่ามีความรับผิดชอบในการนำพามากกว่าเพราะว่าคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมัน lack of many things in life มากๆพี่บวงคือไอ้เหี้ย
แค่กูจะเอาชีวิตรอดไปวันๆน่ะกูก็เหนื่อยแล้วมึงจะให้กูไปนั่งอ่านรัฐธรรมนูญไอ้เช็ดแม่ตอนเนี้ยกูไม่มีข้าวกินมา4 วันแล้วผมนึกภาพออกไหมคือ ผมเลยมองว่าในสภาวะบ้านเราอะถ้าคนมีเงิน คนมีฐานะ คนมีอำนาจ มีคุณภาพมากกว่านี้ สังคมเราดีกว่านี้ ที่สังคมเราเป็นแบบนี้ เพราะว่าคนมีตังค์คนที่มีการศึกษา แม่งไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ส่วนใหญ่ ผมสรุปอย่างนี้ ได้ไหมหรือไม่ได้ ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะให้มองไปในอนาคตอันใกล้หรือว่าอันไกลอ่ะเราก็ต้องมองกันต่อว่า แล้วเขามี incentive หรือมีแรงจูงใจอะไรที่จะทำให้ประเทศมันดีขึ้น ในเมื่ออยู่แบบนี้เขาก็สบายอยู่แล้ว เขาจะหาเหาใส่หัวทำไมนึกออกปะ อ่าใช่ก็เลยกลา แล้ ยว อัน มา นี้ เป็น อันนี้เรามองแค่สเกลของประเทศนะ ถ้าเรามองในสเกลของโลกอ่ะ อืม ในมุมหนึ่งอ่ะ คนไทยทั้งประเทศอ่ะ ก็ได้รับประโยชน์จากระบบแบบนี้ อืม กับการที่คนข้างบนสบาย คนข้างล่างจะเป็นไงก็ช่างมัน คุณคิดว่าอินเทอร์เน็ตที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มือถือที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้เชี่ยมันเสกขึ้นมาจากแบบว่าอากาศเหรอวะ อืม มันก็มีประเทศที่มันโดนเอารัดเอาเปรียบ โดนกดขี่สงครามเกิดขึ้น อืม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ใช้แรงงาน เราก็ไม่ได้มีเดือดมีร้อนอะไรปะวะ เราก็อยู่กันมาแบบนี้ ความสบายของเราแลกมากับความลำบากของใครสักคนหนึ่งประมาณนี้ แต่มันอยู่ไกลกันมากเราเลยไม่เห็น แต่ว่าพอเราลำบากพอตอนที่เราได้ประโยชน์จากคนที่อยู่ใต้เรา เราก็ไม่เคยสนใจ อืม คุณก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเรื่องพวกนี้อยู่บนโลก อืม แต่ว่าพอเราเป็นคนชนชั้นล่าง แล้วคุณมองขึ้นไปเห็นตีนของคนชนชั้นบน คุณก็แบบเฮ้ยเชี่ยมึงไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอ อืม มันก็คือ เหมือนกับที่คุณก็ไม่ได้เห็นคนข้างล่างคุณด้วยซ้ำมันก็แค่ fact of life อะปลาใหญ่กินปลาเล็ก เลยเหลือมันเลยมีคำถามพิเศษเพิ่มมา งั้น สิ่งที่มันจะมาตัดตรงนี้มันคือเรื่องของอุดมการณ์ของชีวิตแล้วหลายคนมีหลายคนไม่มี อุดมการณ์ทางการเมือง หรืออุดมการณ์ของเราต่อส่วนรวมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญไหมสำหรับพี่บวง เพราะว่าถ้าเรามองในมุมหนึ่งมึงไม่ต้องมีอุดมการณ์ทางการเมืองมึงก็สามารถใช้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ตั้งแต่มึงเกิดจนมึงตายมึงก็สามารถใช้ชีวิตหนึ่งไลฟ์ไซเคิลได้ แต่ ผม ว่า ว่าเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า สมองแต่ละคนแม่งเป็นยังไงละผมว่าตรงนี้แม่งไม่มีใครตอบแทนใครได้แล้ว คือสำหรับผมเนี่ยสำหรับสมองผมเนี่ย ผมตอบตัวเองได้นานแล้วก็คือ เป้าหมายในชีวิตผมวางไว้ง่าย ๆ เลยคือ ผมจะครองโลก เชียบมาแบบพี่เต้เองนะ แต่ พี่บวง ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่า แต่ถ้ามีโอกาสอ่ะ ผมจะทำ อ่า แล้วผมก็ดำเนินชีวิตมาแบบนั้นตลอด อ่า ปัจจุบันก็คือ ผมก็ถือเป็นคนคนหนึ่งที่ผมมีอิทธิพลเหนือคนอื่นในระดับหนึ่งถูกป่ะ พี่บวงเป็นอินฟลู อืม ผมว่ามองไว้แค่นั้น เพราะว่าผมมองว่าไอ้ถ้าไม่ตั้งเป้าหมายอะไรเลย บางทีชีวิตแม่งก็ไร้หลักมันก็ไม่สนุกอะผมมองชีวิตเป็นเกมอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังไงชีวิตนี้แม่งก็ต้องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้อะถ้าไปไม่ถึงจุดหมาย แม่งพังละคือชีวิตมันก็ไม่มีความสุขเพราะว่าถ้าจะให้พูดตามตรงคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้มันก็ไม่ได้จะทำได้ง่ายอะ ใช่ ผมก็เลยคิดว่าก็เอาแบบกลางๆแล้วกัน ก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไม่ถึงก็ไม่เป็นไรตายก็ช่างมัน แต่ว่าตอนอยู่เราก็มีเป้าหมายที่เราอยากจะทำนั่นมันแฮปปี้ไงสำหรับผมมันแค่นั้นไงแต่ผมถึงได้บอกว่าสมองแต่ละคนแม่งมันแบบ DNA พันธุกรรมมันส่งมายังไง ให้สมองมันคิดยังไงอ่ะผมว่าเรื่องนี้แบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกสำหรับผมเนี่ยคำตอบของผมคือ อุดมการณ์มันจำเป็นต่อส่วนรวม แต่มันไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตส่วนตัว มันแยกออกจากกัน ทีนี้เราก็ต้องกลับไปถามว่า แล้วมึงเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมไหมมึงพึ่งพาส่วนรวมมากน้อยแค่ไหน อุดมการณ์มันจะมีความสำคัญก็คือต่อส่วนรวมเท่านั้น แต่ชีวิตที่มึงใช้ปัจเจกมันไม่ได้มีค่าอะไร ถ้ามึงจะใช้ชีวิตคนเดียว กินข้าวคุยกับเพื่อนข้างบ้านทำงานไปเรื่อยๆดูแลคนในบ้านอุดมการณ์มันไม่ได้มาเสริมอะไรให้กับชีวิตเลยมันมีแต่จะเป็นภาระมันเป็นส่วนที่มึงมีเพื่อเป็นคอสของชีวิตมึงแต่ว่ามันไปเติมให้สังคมมันเบ่งบานเพิ่มขึ้นก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อยู่ที่ทุกคนจะ อื เวท ม เข้าไปในหัวตัวเองว่า มึงมองชีวิตมนุษย์ 1 อันเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสำหรับผมเนี่ย อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้ว ผมผ่านชีวิตที่ญี่ปุ่นมา ผมมีเพื่อนที่น่ารักอย่างพี่บวง มีครอบครัวที่ไทย ที่ไต้หวันที่น่ารักเนี่ย ความสัมพันธ์กับมนุษย์โดยรอบสำหรับผมมันสำคัญมาก แล้วมัน อืก็เลยทม ำให้ผมต้องตอบคำถามนี้ว่า ในชีวิตผม ในมุมของผม อุดมการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่มันไม่ได้สำคัญสำหรับผม มันสำคัญสำหรับคนอื่นที่จะอยู่ร่วมกัน